รคต่อมลูกหมากโตเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในชายสูงวัยมากกว่าครึ่งหนึ่งของชายที่มีอายุมากกว่า 65 ปี จะมีอาการต่อมลูกหมากโตและเพิ่มขึ้นถึง 90% ในชายไทยที่มีอายุ 80 ปี โรคต่อมลูกหมากโตอาจมีภาวะแทรกซ้อนได้แก่ ปัสสาวะไม่ออก ทางเดินปัสสาวะอักเสบ อาจจะทำให้กระเพาะปัสสาวะบีบตัวไม่ดี และอาจจะเกิดไตวายได้ หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเป็นต่อมลูกหมากโตมาโดยตลอดนะคืออาการที่ต่อมลูกหมากโตนี่ก็ปัสสาวะไม่ออกนะปัสสาวะไม่ออกแล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลหลังจากเกษียณแล้วก็ทรงมาโดยตลอดนะหลังจากเกษียณแล้วเราก็มีโรคตามมาก็คือความดันที่ขึ้นสูงมากประมาณ200นะแล้วก็ต่อมาก็เริ่มไปเช็คที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าคุณลุงเป็นเบาหวานเริ่มมาโรคหนึ่งเราก็เริ่มทานยาของโรงพยาบาลมาโดยตลอดจากนั้นเราก็นอนไม่หลับหลังจากนั้นเราก็แย่เหมือนกันแย่ลงเรื่อยเลยก็หลังจากนอนไม่หลับก็มีอาการทางหมายถึงว่าวิงเวียนทิศตาทุกเย็นจะนอนไม่ได้เลยหลังจากนั้นก็ไปเจอคุณโชติศักดิ์แกบอกพี่ลองมาทานเสริมอาหารตัวนึงพอลองเชื่อดูนะลองเชื่อดูเขาไปทานแล้วไปเช็คร่างกายเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันชุดที่2เพราะอันนี้จะเข้าชุดที่3แล้วพอชุดที่2นี่ปรากฏว่าเบาหวานเหลือแค่110นะฮะ110ความดันปกติมาโดยตลอดต่อมลูกหมากก็มันหายไปโดยปริยายตัวนี้ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นมาตลอดนะทุกวันนี้ก็ทานอยู่ตลอดนะครับ